บ่มีสาหร่ายเด้อเลยตอนนั้นเราเคยขายฟันทูโบ้เลยฟันเป็นดอกก็ขายอยู่นี่ก็ได้มันน่าหลายขายวัตถุเลยก้อนก่อนทุกเดือนต้องขายเลยเจ้าของภาพเลยเป็นเจ้าของภาพเลยนี่เจ้ายืนอยู่เลนกลางตัวยาวเท่าไหร่สั่งมาได้รถสั่งมาได้รถอ๋อประเด็นคือสั่งกับคนละคนบอกไม่ได้เข้าออเดอร์แล้วก็พิดเลย
มีช้อนไหมใส่ช้อนได้ไหมขอช้อนโอ้ได้ให้แล้วขอชั้นเอาให้ละ2 แผ่น ได้ใส่ขากลมนะสร้างอะไรต้องประกอบเสื้อหยดเท่าไหร่9,000มันมีสาลายเลยนี่จะของธรรมดามันมีสาลายจะเห็ดดิสคัฟเวอรี่มาลงของไข่แล้ว เอาอยู่ข้างใน ไม่ได้เป็นเท่เลยโอ้เขาเปียกมาโชว์ นั่นแหละเสร็จสุดอันนี้ว่า อยากจบถึงไม่เป็นเลยแล้วทำไมมันทีแรกมันไม่ว่า